ฝนตกมาตั้งแต่วันที่22จนถึงวันนี้ยังไม่หยุดครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลพายุวิภาทำให้เกิดฝนตกทั่วประเทศโดยเฉพาะทางภาคเหนือของประเทศไทยได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนื่องจากน้ำป่าไหลหลากทำให้ประชาชนได้รับความเสียหายและเดือดร้อนกันไปทั่วและสถานการณ์ไทยกับเขมรช่วงนี้ก็แตกหักแล้วครับผมมันช่างประจวบเหมาะกันเหลือเกินก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้อยู่รอดปลอดภัยและก็ขอให้พี่น้องทหารทำงานปกป้องอธิปไตยของชาติไทยอย่างเต็มที่เพื่อรักษาอธิปไตยและก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนครับผม